ฏิที่ครูบาไปภาวนาไม่ได้ไกลอยู่บริเวณหน้าผามันจะเป็นโครงเหล็กมุงด้วยหลังคาสังกะสีแล้วก็มีไม้ไผ่สารนะเป็นผนังแอมด้วยไม้ไผ่สารไม่ได้สวยหรูพื้นก็เป็นพื้นแผ่นยิบซ้ำเป็นพื้นแผ่นยิบซ้ำไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้มีปูนอะไรทั้งนั้นมีแค่พื้นแผ่นแล้วก็ปูด้วยเสื่อน้ำมันในปูแล้วก็ไปภาวนาอยู่นั่นพอตอนหลังมันพังผนังมันพังมันก็เลยเหลือผนังแค่2 ฝั่ง มันออก2 ฝั่งอีก2 ฝั่งไม่เหลือเปิดตรงดงกล้วยข้างๆกุฏินั้นจะมีดงกล้วยก็กล้วยตานีด้วยนะกล้วยตานีกล้วยน้ำว้าผสมกันแต่จะเป็นดงกล้วยตานีเป็นส่วนใหญ่โอ้ยน่ากลัวมากงูตัวเท่านี่งูเห่าตัวเท่านี่งูเหลือมตัวเท่านี่งูเหลือมอยู่ใกล้งูเลยแต่ครูบาเป็นคนไม่กลัวงูดุนจับเล่นได้งูนะจับเล่นเหมือนจับเชือกเลยเราไม่กลัวงูอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีปัญหากับงูถ้าคนกลัวงูคงอยู่ไม่ได้สัตว์เราไม่กลัวนะเรากลัวสิ่งลึกลับเรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้บาก็ได้กฎครูบาจะซื้อกฎพระเนี่ยกฎหลังใหญ่บ้าเขาเรียกกันบ้าพร็อพของพระกรรมฐานพวกพร็อพพวกกฎพระเต็นท์พระอะไรพวกเนี้ยกระติกน้ำร้อนอะไรที่มันเกี่ยวกับพระนี่จะบ้าชอบนะสะสมเหมือนคนเล่นเบ็ดเหมือนคนบ้าเบ็ดที่ซื้อพวกเก้าอี้ซื้อเบ็ดซื้อลอกซื้ออะไรเหมือนกันแต่ว่าเราบ้าของพระนะอะไรที่เราใช้ได้เราก็จะซื้อเอาหมดเลยที่เป็นของพระแม้แต่กาต้มน้ำร้อนเนี่ยพวกนี้ก็พยายามหาเอาหมดโดยเฉพาะกฎต้องสั่งทำเลยนะ4-5 พันบาทก้านลานเรียกไม้ก้านลานนะแล้วก็จะมีมุ้งกดก็พกไปด้วยไปไหนก็พกไปด้วยไปกลางไปแขวนในกุฏินั่นแหละพอได้กันยุงนะตั้งใจว่าจะลงไปเดินจงกรมนะนั่งสมาธิสักหน่อยหนึ่งแล้วจะไปเดินจงกรมมีความตั้งใจนะที่จะออกไปเดินจงกรมแต่ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งยังนั่งอยู่ที่เดิมไม่กล้ายื่นขาออกจากมุ้งกดมันกลัวมากไม่รู้กลัวอะไรเนี่ยกลัวไปหมดทุกอย่างก็เลยไม่สามารถแยกแยะได้ว่าตัวเองกลัวอะไรกันแน่เพราะมันกลัวไปทุกอย่างเลยกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเห็นเนี่ยไม่เคยรู้จักตั้งใจจะออกไปเดินจงกรมทั้งที่ทางเดินจงกรมก็ติดอยู่กับกุฏินั่นแหละใกล้ๆอยู่ข้างป่ากล้วยนั่นแหละผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมอยู่สู้กับใจตัวเองอยู่จะไปไม่ไปนั่นก็เลยกั้นใจออกไปยื่นขาออกจากมุ้งกดขนนี่ลุกสู้ไปทั้งตัวเลยมันกลัวมากเราไม่เคยไปอยู่ป่าคนเดียวอย่างนั้นและมันคนเดียวนะไม่ได้มีใครนะมีครูบาโก้อีกคนนึงตอนนั้นบาโก้ท่านก็อยู่กุฏท่านไกลกันมากไม่ได้ใกล้กันเลย
นะไม่เหมือนพวกเรานะอยู่นะมันไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนี่ยมองไปซ้ายไปขวาก็มีแต่เพื่อนเต็มไปหมดแต่นั่นมันคืออยู่ป่าคนเดียวไม่มีใครเลยเขาทั้งลูกอ่ะมีครูบากับครูบาโก้2 คนเขาทั้งลูกนั่นนะอันนั้นตอนบวชแล้วอันนี้พูดถึงตอนยังไม่บวชเนี่ยพูดถึงความกลัวจะเล่าถึงความกลัวให้ฟังตอนครูปฏิบัติอยู่ที่ห้องพระมันไม่กลัวนะเพราะมันคือบ้านตัวเองเนี่ยมันอยู่ในบริเวณบ้านภายในมันรู้ว่าบริเวณนั้นปลอดภัยไม่มีความกลัวแต่พอออกไปอยู่พื้นที่ที่ตัวเองไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินจำให้ดีนะเป็นที่ที่ตัวเองไม่คุ้นชินมันจะเกิดความกลัวโอ้ไปหมดทุกอย่างอันนั้นเนี่ยเข็นตัวเองออกไปเดินอยู่หน้าทางเดินจงกรมกลัวแล้วมันสลัวมันสลัวมันมีพระจันทร์ด้วยพระจันทร์ขึ้นเพราะมันเป็นวันลอยกระทงวันนั้นเป็นวันลอยกระทง จนต้องถามตัวเองกลัวอะไรเรากลัวอะไรกันแน่กลัวผีมันก็ตอบนะที่จริงมันก็พยายามตอบตัวเองนั่นแหละพยายามถามตัวเองและพยายามตอบตัวเองนะก็หวังว่าสิ่งที่ตัวเองถามตอบนั้นจะเกิดความเข้าใจจนไล่ไปที่สุดจนกลัวตายก็ยังไม่หายกลัวประหนึ่งว่าเหมือนอ่านหนังสือเอาแต่ไม่ลึกซึ้งมันไม่ถึงจิตถึงใจนะเพราะสิ่งที่มันพยายามพูดมันก็จำมาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านเล่ามาด้วยนิสัยครูบาเป็นคนที่เจ้าทิฏฐิเจ้ามานะเจ้าทิฏฐิมานะตัวตนสูงไม่ยอมให้คนอื่นเหนือกว่าตนเองเห็นกิ้งกือมันไต่มามันมีกิ้งกือตัวหนึ่งไต่มาตามใบไม้ไต่มาเราเห็นว่ากิ้งกือมันไม่กลัวเลยมันกลับไปหากินนั่นกินนี่ของมันไปมันเดินหาของกินมันเนี่ยกลัวแพ้กิ้งกือมากกว่าพอใจเราไม่ได้คิดเรื่องกังวลเรื่องผีเรื่องอะไรไม่ได้คิดมองกิ้งกือแค่นั้นน่ะใจมันจดจ่ออยู่กับกิ้งกือความกลัวที่มีอยู่ในใจมันก็หายไปด้วยนิสัยที่อายกิ้งกือคือกิ้งกือมันเก่งกว่ามันเป็นสัตว์แท้ๆทำไมมันไม่กลัวเลยอยู่ดีความกลัวที่มีอยู่ในหัวใจมันก็พังลงตอนนั้นประหลาดดีเหมือนกันนะทีนี้นี่เดินเดินไปได้ทั่วป่าโดยที่ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยกลัวอะไรเลยมันน่ากลัวมากถ้ำนมผายุคนั้นไม่เหมือนยุคนี้นะยุคนี้มันดูสะอาดสะอ้านมันเป็นระเบียบมากขึ้นเพราะมีคนไปอยู่เยอะยุคนั้นนี่มันป่ากุฏิเขาเรียกกุฏิเก่าของครูอาจารย์ตะวันจะเป็นกุฏิต้นสะพุงจะมีต้นสะพุงต้นใหญ่อยู่อันนั้นยิ่งน่ากลัวที่สุดเลยกุฏที่แม่ชีจันเคยไปอยู่ครั้งแรกนั่นแหละเป็นกุฏที่แม่ชีจันเป็นนั่งครั้งแรกเอาไปปล่อยไว้ตรงนั้นน่ากลัวมากไปตอนกลางวันยังรู้สึกวิเวกวังเวงขนาดนั้นนะถ้ากลางคืนจะขนาดไหนเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวและมันมีเรื่องอัศจรรย์พันลึกมีเรื่องแปลกเรื่องอัศจรรย์ที่ไม่สามารถเล่าได้ พระทุศีลนี่อยู่นั่นนี่อยู่ไม่ได้พระทุศีลอยู่ไม่ได้
ต้องหนีเพราะเขาจะรู้สึกว่ามันมีอะไรคอยจับจ้องเล่นงานเขาอยู่เพราะใจไม่มีศีลไงมันอยู่นี่มันนอนอยู่นี่มันเหมือนกับคนเดินแต่ไม่ใช่คนฝีเท้ามนุษย์นะถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ใหญ่เป็นประเภทช้างที่เสียงการเดินนี่หนักแรงนะเหมือนรถแท็กเตอร์ที่กำลังเคลื่อนลงจากเขานอนอยู่นี่กระโดดกุดเลยวิ่ง พระนะวิ่งมาหาครูอาจารย์ตะวันมาขออยู่กับอาจารย์ตะวันก็อยู่ไม่ได้คนที่ทุศีลอยู่ไม่ได้เลยมันมีเรื่องอัศจรรย์มากอยู่นั่นเป็นที่สัปปายะนะเขาเรียกที่บ่มเพาะไม่มีไฟฟ้าน้ำก็ลำบากมีน้ำก็ลำบากคลื่นโทรศัพท์ก็ไม่มีแทบไม่มีเลยต้องเดินขึ้นไปบนเขานู่นถ้าจะใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตแต่อยู่บริเวณนั้นไม่มีสถานที่มันบังคับในตัวอยู่แล้วเงียบสงัดนะถ้าชอบเงียบที่สุดชอบบ้างไม่ขึ้นถ้ำเลยนี่เข้าถ้ำพีเอฟก็ไปเห็นแล้วนะถ้ำเข้าถ้ำโอ้สุดยอดแม่ชีแป้วนี่ไปอยู่นั้นคืนหนึ่งเอาไปปล่อยไว้ในถ้ำมืดอยู่ได้ไว้เก่งอยู่ครูบามาที่วัดป่าบ่อน้ำพระยินใหม่นี่ขาวจั๊วะเพราะเราเพิ่งออกจากถ้ำเรานั่งอยู่ในถ้ำกลางหมู่คณะนี่วันหนึ่งมีแสงนีออนออกจากตัวเคยเห็นเขาปอกเปลือกกล้วยใหม่ๆไหมเขาปอกกาบกล้วยออกอ่ะแล้วข้างในมันจะขาวเพราะมันไม่โดนแดดครูบาก็เป็นอย่างนั้นเลยออกจากถ้ำไงเราไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่เพราะเราอยู่แต่ในถ้ำพอออกจากถ้ำมาน้ำมันก็เป็นน้ำแร่นะฉะนั้นถ้ำนมผานะเป็นน้ำแร่น้ำที่ออกจากเงื้อมผาออกจากหินเป็นน้ำแร่ถูกเขาเรียกว่าถูกกับผิวพอดีใครเห็นก็โอ้โหนะเปล่งแสงก็ว่ามีออร่านะมันธรรมดาคนมันไม่โดนแดดเป็นธรรมดาเหมือนกล้วยนะไอ้กาบข้างในที่มันไม่โดนแดดเห็นไหมเราลอกกาบนอกกับกาบข้างในก็จะขาวจั๊วะเหมือนกันนั่นแหละธรรมดามันไม่ได้มีอภินิหารเลยนะมันเป็นธรรมดาที่เราไม่โดนคนมันไม่เคยเห็นเขาก็ว่าไม่ได้โดนแดดแรงอย่างนี้ น่าอยู่ถ้ำนมผาแล้วทีนี้บวชแล้วมาอยู่ถ้ำนมผาใหม่ๆนะมันไม่มีรถรับส่งบิณฑบาตนะก็จะมีซาเล้งคันหนึ่งเก่าๆซาเล้งเก่าๆขับไปบิณฑบาตนะก็พระนี่แหละครับเองนะว่าโยมเขาไม่ว่างหรอกทางมัน6 กิโลแมวอ่ะนะไม่ใช่6 กิโลปกติเป็น6 กิโลแมวขึ้นเขาอย่างเงี้ย6 กิโลแมวอุบานี่ไม่เคยขับซาเล้งไม่เคยเลยชีวิตเราไม่เคยขับซาเล้งเลยไม่รู้มันขับยังไงเราก็คิดว่ามันคงขับไม่ยากหรอกนะก็เลยขับครูแมนก็นั่งซ้อนนะนั่งตรงซาเล้งแล้วก็ขับมันไม่ยอมไปตรงๆอ่ะมันวนอ่ะบอกทำไมรถมันไม่ไปตรงๆวะมันจะวนขวาครูแมนบอกเก่งแขนไว้อะไรอย่างเงี้ยเก่งแขนไว้ข้างหนึ่งคือบังคับมันเราก็เลยเก่งไว้พอเก่งไว้มันไม่เลี้ยวเว้ยมันก็ใส่ต้นไม้เลยบึบได้ต้นไม้เป็นที่เบรกแล้วบอกโอ้ไม่ขับแล้วอันนี้คือขาลงไปบิณฑบาตนะให้ครูแมนขับขากลับก็เลยแก้มือใหม่
นี่ขากลับขอแก้มือใหม่พระ4 รูปนะนั่งมาบนรถซาเล้งนะนั่งซาเล้ง2นั่งฝั่งคนขับ2นะแล้วทางมันเป็นทางหมู่บ้านนะทางเรียบมันก็ขับได้นะก็ไปได้นะจีวรนี่ปิวเลยวิวนะถ้าเห็นภาพตอนนั้นนะพาขับซาเล้งกลับวัดนะมันจำเป็นต้องได้ใช้ต้องขับนะแล้วก็ขับไปบทมันจะเลี้ยวมันเลี้ยวนะรถผีบ้าเนี่ยนะมันเลี้ยวมันไม่บอกเราเลยนะมันฟิบเข้าข้างทางเลยนะข้างทางก็จะมีเนินดินล้อหน้าก็ใส่เข้ากับเนินดินนั่นแหละล้อหลังก็ยกนะพระก็ตีลังกาบาดปิวข้าม โอ้ยคิดดูว่าพระตีลังกานะตีลังกาลงรถซาเล้งม้วนหลังเลยบาดนี่ปิวข้ามหัว ชาวบ้านที่อยู่ป่ายางแทนที่จะมาช่วย มันยืนขำโอ้ยตั้งแต่วันนั้นมาครูบาเลิกขับเลิกนั่งซาเล้งเลยไม่นั่งเดินแล้ววะเดินนะไม่ขี่แล้วนะ6 กิโลก็จะยอมเดินนะอย่าเอาซาเล้งมาใกล้เราไปเลยขาดขี่ไม่เป็นขับไม่เป็นเดินบิณฑบาตอยู่3-4 วันนะ6 กิโลทีนี้อาเชงเอารถมาให้รถ2 แถวนะพอได้ใช้หน่อยตอนอยู่ถ้ำลมผาสนุกดีเหมือนกันนะเรื่องที่สนุกนะวันหนึ่งครูบาไม่ทำอะไรหรอกอยู่แต่กับมดกับปลวกนะไปนั่งวิจัยมดวิจัยปลวกไปดูว่ามันเดินยังไงมันมีตัวไหนทำหน้าที่ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเที่ยวป่าเล่นไปนั่งตามป่าตามเขาไปหาเปลี่ยนสถานที่ที่มันเย็นๆฝึกเฝ้าดูลมหายใจดูใจตัวเองทำอยู่แค่นั้นนั่นคือประสบการณ์ย่อๆที่เล่าถึงถ้ำนมผานะแต่มันมีเรื่องพิสดารนะเรื่องพิสดารคือเรื่องพิเศษมากมายแต่มันไม่ได้อยู่ในฐานะที่เล่าได้คนที่ไม่มีประสบการณ์เหล่านี้ก็จะเป็นโทษเป็นภัยได้ก็เลยไม่เล่าดีกว่า ผมถามอะไรอีกไหมเราเรื่องตลกเป็นน้ำจิ้มไม่ฟังแล้วมีคำถามอะไรก็ถามมามีคำถามจากพระครับครูบาขออนุญาตถามพระอาจารย์ครับคำว่าจิตว่างนอกว่างในหมายถึงอะไรครับแล้วมีวิธีทำให้ว่างไหมครับผมอยากได้คำแนะนำจากพระอาจารย์ครับสาธุครับ คำว่าจิตว่างนะคือว่างจากเหตุแห่งทุกข์นะจิตว่างจากกิเลสไม่ใช่ว่างแบบไม่มีอะไรนะว่างด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดไม่มีอดีตไม่มีอนาคตแต่รู้อดีตรู้อนาคตแต่ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีความอิจฉาริษยานั้นว่างไม่มีความโกรธความเกลียดนั้นว่างเมื่อจิตที่ว่างจากอาสวะกิเลสเขาเรียกว่าจิตสงบนะเป็นจิตสงบว่างจากความคิดนึกปรุงแต่งไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งใจมีแต่ความเด่นไม่รู้จะพูดยังไงมันเด่นอยู่เสมอโดยไม่นึกคิดสิ่งใดแต่รู้ทุกสรรพสิ่งไม่ได้โง่ไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยรู้หมดนะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์นะแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่รู้นั้นแม้แต่ความรู้แจ้งก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่างจากความยึดมั่นทั้งปวง
ที่เรียกว่าจิตว่างเป็นภาษาเฉยๆหรอกมันเป็นเพียงแค่ภาษานะว่างกับแบบว่างในสมาธิก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะว่างโดยปัญญาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะอันว่างด้วยความรู้แจ้งนะต่างจากว่างด้วยสมาธิว่างด้วยสมาธินี่ต้องพยายามสร้างขึ้นสร้างสมาธินั้นขึ้นเพื่อให้จิตเข้าถึงความสงบและหมายเอาความสงบนั้นเป็นความว่างแต่ว่างด้วยความเข้าใจความรู้แจ้งนั้นไม่ได้มีความสงบอย่างที่เป็นสมาธิแต่อยู่เหนือความสุขอยู่เหนือความทุกข์อยู่เหนือความสงบอยู่เหนือความไม่สงบอยู่เหนือเหตุเหนือผลอันนี้ว่างด้วยความรู้แจ้งหรือเรียกว่าว่างด้วยปัญญาเป็นอยู่ด้วยปัญญามันต่างกันนะนี่พูดโดยย่อๆเรื่องจิตว่างนะหรือพูดโดยรวมคือว่างจากนะตัณหาว่างจากอาสวะกิเลสนั่นแหละนี่พูดโดยรวม ก็ถามอะไรนะวิธีทำเหรอใช่ครับ มีวิธีทำให้ว่างไหมครับ ผมอยากได้คำแนะนำจากพระอาจารย์ครับมีอันดับแรกเลิกทำความชั่วซะความชั่วทั้งปวงละเว้นเลยให้มันว่างจากความชั่วก่อนเพื่อให้จิตนี้มีความดีนะแรกๆมันก็จะยึดดีก่อนพอมันรู้อะไรมันจะยึดอันนั้นนะพอมันดีแล้วนะมันรู้แล้วนะมันยึดอยู่ทีนี้ก็ว่างจากความยึดนั้นมีความดีแต่ไม่ยึดความดีนะให้รู้วิธีแนวแถวแบบนี้ส่วนการปฏิบัตินะฝืนสิ่งไม่ดีอย่าทำเนี่ยวิธีปฏิบัติฝืนนะไอ้สิ่งที่เป็นความชั่วอย่าทำนะบ่มสติฝึกสตินะนักปฏิบัติภาวนาทำอยู่หนึ่งและเป็นผู้สำรวมระวังในศีลสองเจริญสตินะสามเฝ้าดูความจริงตามความเป็นจริงนี่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติสามสิ่งนี้นะจนกว่าจะเข้าถึงความรู้แจ้งเมื่อเข้าถึงความรู้แจ้งมันจะเป็นธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงสัจธรรมความจริงนี่พูดโดยย่อในแนวแถวว่าต้องปฏิบัติอย่างไรหากลงลึกในการปฏิบัตินะมันก็ต้องพูดในเรื่องของอานาปานสตินะเป็นการเจริญสติเป็นการปลุกสติให้ตื่นเป็นการฝึกจิตให้รู้เท่าทันทุกสรรพสิ่งที่ปรากฏนะแม้แต่ลมหยาบๆก็รู้ลมละเอียดก็รู้เห็นไหมลมหยาบนี่มันรู้อยู่ไอ้ลมหายใจนี่นะหายใจเข้านี่มันรู้แต่หายใจออกนี่มันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่สังเกตดูสิพอลมหายใจออกปั๊บนี่กับช่วงเปลี่ยนลมนี่มันไม่ค่อยรู้หรอกนะมันจะมาเฝ้ารู้ตั้งแต่ต้นลมไปถึงปลายลมแต่ระหว่างการเปลี่ยนลมเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แล้วลมออกนี่จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ตามไม่ค่อยทันนะฝึกจนมันรู้ทันในลมหายใจฝึกจนมันรู้ชัดในรายละเอียดของลมหายใจเมื่อใดก็ตามให้รู้ชัดในรายละเอียดของลมได้ก็แสดงว่าสติเรามีกำลังมากนะทีนี้ในเมื่อจิตที่มันฝึกด้วยอานาปานสตินี่รู้ในรายละเอียดของลมได้อย่าลืมนะว่าลมนั้นเป็นของหยาบลมเป็นของหยาบกายเป็นของหยาบนะต่อให้ลมละเอียดลมนั้นก็ยังเป็นของหยาบอยู่นะแต่มันละเอียดเฉพาะในกายเท่านั้นมันเป็นตัวละเอียดสุดของกายแต่มันหยาบเกินไปสำหรับจิตหากสติยังตามรู้เท่าทันสภาวะแห่งกายไม่ได้สตินี้จะไม่มีทางรู้เท่าทันสภาวะแห่งอารมณ์หรือเรียกว่าจิตจะรู้ไม่เท่าทันความนึกคิดจะไม่สามารถแยกความคิดออกจากความรู้ได้เข้าใจไหมการฝึกอานาปานสติจึงเป็นผลพวงต่อไปถึงสติปัฏฐานสี่เป็นสิ่งเดียวกันเลยเป็นผลเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันที่ต้องฝึกและพัฒนาไปถึงตัวนี้มันจะเป็นโดยอัตโนมัติ
หน้าที่เราคือเฝ้าเจริญสติให้ยิ่งรู้เท่าทันลมหายใจรู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกรู้เท่าทันทุกสรรพสิ่งที่เกิดและดับภายในนี่คือวิธีปฏิบัติเพื่อพ้นออกจากความทุกข์นะมันบอกได้ไม่ทั้งหมดหรอกมันต้องเริ่มจากก้าวแรกก่อนมันถึงจะรู้ว่าก้าวที่สองควรจะก้าวยังไงนะไม่งั้นมันก็ไม่รู้นะก้าวแรกยังไม่ก้าวเลยถามก้าวที่สามที่สี่แล้วไม่มีประโยชน์นะบอกก้าวแรกก็ก้าวแรกก่อนทำให้มันได้ก่อนนะถ้าทำได้เมื่อไหร่ปุ๊บนี่นะมันก็จะพร้อมที่จะพัฒนาไปสู่ก้าวที่สองก้าวที่สามต่อไปเข้าใจไหม มีไหมคำถามจากคุณน้ำทิพย์ครับครูบาครับนั่งไปแล้วมีแสงเหลืองเขียวเข้ามาตลอดเวลามันเป็นอะไรครับอาการนี้ขอความรู้หน่อยครับเป็นธรรมดาของนักภาวนานะธรรมดาของผู้ฝึกสติผู้ฝึกสมถะนะมันจะมีแสงนะหลับตาลงไปนี่จะมีแสงนั่นแสงนี่ปรากฏสารพัดแรกๆก็จะเริ่มเป็นเขียวบ้างเป็นแดงบ้างเป็นดำในแดงเป็นดำในเขียวนะเป็นส้มบ้างเป็นเหลืองเป็นฟ้าเป็นสารพัดแล้วแต่มันจะปรากฏนะเป็นเหมือนคลื่นพลังงานวนวุ่นอยู่ก็มีนะไม่รู้จะใช้ภาษาไงมันเป็นวนนะเป็นพลังงานวนวุบอยู่ก็มีแล้วก็เป็นแสงจ้าขึ้นก็มีนะแสงน่ะจะเป็นตัวหลอกล่อให้จิตนั้นออกจากฐานคือลมหายใจพอมันมีแสงปุ๊บจิตจะเริ่มมาสนใจแสงไงเพราะมันสนุกกว่ามันมีรูปให้เสพแต่ลมนั้นมันไม่มีรูปให้เสพมันมีแต่ความรู้สึกที่รู้ว่ามันเข้ามันออกแต่แสงสว่างนั้นมันมีรูปให้เสพมันพอใจจิตก็จะเริ่มมาจับที่แสงปั๊บนี่พยายามประคับประคองแสงนั้นรักษาแสงนั้นไว้นะเพ่งลงไปในแสงนั้นนะก็เป็นวิธีการปฏิบัติอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะมันจะจ้าไปหมดเลยเชื่อไหมว่านะคนที่ฝึกจนชำนาญนี่นะหลับตานี่ชัดกว่าลืมตาครูบาอยู่ในถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำมืดอยู่ที่ถ้ำนมผาเป็นถ้ำมืดลืมตาขึ้นมากับหลับตานี่ไม่ต่างกันมืดตึ๊บนะไม่เห็นอะไรมือเอามาไว้งี้ก็มองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดสนิทขนาดว่าลืมตาหรือหลับตาไม่ต่างกันนะคิดดูเถอะนะมืดตึ๊บนะทีนี้เราก็เลยหลับตานั่งเพียรสมาธิของเราไปเรื่อยๆนะเกิดเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นแรกๆก็เป็นแสงเล็กๆมันก็จ้าสว่างไปทั้งถ้ำเลยทีนี้นะเพ่งไปตรงไหนเพ่งไปที่ถ้ำตรงไหนนี่เห็นหมดนะไม่มีอะไรปิดบังได้เลยเห็นหมดประหนึ่งไม่มีความมืดอยู่ในนั้นนะสว่างยิ่งกว่าเอาสปอตไลท์มาติดเต็มถ้ำนะเห็นไปหมดเพ่งไปตรงไหนเห็นได้หมดนะลืมตาขึ้นมามืดตึ๊บมองไม่เห็นอะไรหลับตาทีนี้นะเราก็เลยลองหลับตาเดินมันจะมีทางเดินจงกรมอยู่ในถ้ำมืดเนี่ยเราก็หลับตาเดินหลับตาปีนลงไปได้หมดเลยนะเห็นเหมือนเห็นจริงๆเนี่ยแต่หลับตาเดินนะเนี่ยมันมีความลึกลับมีสิ่งอัศจรรย์อยู่เรื่องของสมาธินะเป็นไม่กี่คนหรอกหลับตาเดินนี่เดินจงกรมกลับไปกลับมานี่มันมองไม่เห็นอะไรก็หลับตาเดินได้เลยเห็นหมดทุกอย่างหินหยิบหินยังถูกอ้าวหินก้อนวางอยู่เนี่ยหยิบยื่นมือไปหยิบนี่ถูกเลยนะเหมือนมันมีอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ตรงนั้นจริงๆไม่ต่างจากตาที่เรามองเห็นนะแต่มันเป็นชั่วคู่ชั่วคราวมันไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลานะเมื่อกำลังของสมาธิที่มันมีมากมันจะเป็นเนี่ยเมื่อกำลังของสมาธิที่มันลดลงมันก็หายไปเป็นปกตินะ
ถ้าได้เริ่มได้แสงได้อะไรมาแล้วไอ้พวกนี้จะเริ่มอภินิหารแล้วเริ่มอัศจรรย์พันลึกแล้วนะแรกๆเนี่ยมันพุ่งมาจากกันนะเครื่องบินไฟของเครื่องบินพุ่งมาชนเราเนี่ยเหมือนพระอาทิตย์ตกมาใส่เราความรู้สึกนะมันพุ่งเข้ามาจนเรานี่สะดุ้งร้องจิตที่กำลังเป็นสมาธิถอนออกหมดเลยเพราะมันตกใจนะมันยังไม่เข้าถึงสมาธิอันละเอียดนะพวกนี้มันเป็นเครื่องกั้นนะครูบาพูดนี้ไม่ใช่ของวิเศษนะเป็นของกั้นเป็นของนะถ้ามีปัญญาจะหากำลังใจจากตัวนี้ได้คือจะคนที่เป็นอย่างนี้จะอยากภาวนามากนะจะอยากภาวนาอยากเพียรปฏิบัติมากมีกำลังใจนะมีเขาเรียกว่ามีของเล่นมีความเพลิดเพลินแต่มันทำให้หลงนะถ้าหากไม่มีปัญญาจะทำให้เกิดความหลงสำคัญว่านั่นคือของดีของประเสริฐของเลิศนะมันเพ่งดูอะไรเห็นหมดนะนั่งอยู่นี่เห็นอยู่บ้านนึงนะรู้หมดว่าคนอยู่บ้านทำอะไรแต่มันก็ไม่วายสงสัยว่าจริงไหมเห็นน่ะจริงน่ะในนิมิตนี่เห็นเรานั่งเพ่งนี่เห็นหมดอ่ะแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้สิ่งที่เห็นนั้นมันจริงหรือเปล่าวะต้องไปเช็คอีกต้องเช็คนะวิธีเช็คคืออะไรก็ต้องถามสิ่งที่คนที่เราเคยเห็นน่ะอย่างเราเพ่งกลับไปบ้านเห็นพี่เห็นแม่กำลังทำนั่นทำนี่ใส่ชุดสีนั้นสีนี้อยู่ว่าจริงไหมในเวลานี้ก็ต้องโทรไปถามถ้ามันตรงกันก็พอประมาณได้ว่าจริงนะความรู้ชนิดนี้ก็ยังไม่หายสงสัยเพราะเป็นของเล่นอันนี้เป็นฤทธิ์ของฌานใช่ไหมครับหรือฌานสมาบัติใช่ไหมครับครูบามันเป็นของเล่นเกิดจากสมาธินะเป็นอำนาจของจิตนี่เขาเรียกพวกตาทิพย์นะตาทิพย์จริงๆไม่ได้ไปปิดตาเห็นนั่นเห็นนี่หรอกนะนั่งอยู่นี่เขาอยู่บ้านก็เห็นไม่มีอะไรปกปิดจิตได้นะที่เรียกว่าตาทิพย์นะไม่ต้องมาปิดตานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอภิญญาไหมครับครูบาเป็นสิ่งประหลาดสิ่งหนึ่งนะเขาเรียกว่าอภิญญาก็ว่าได้นั่นแหละนะรู้สามารถรู้อนาคตได้บ้างนะไม่เสมอไปนะรู้อยู่แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจริงไหมจนกว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริงถึงเริ่มพอที่จะประมาณได้ว่าเฮ้ยมันมีอยู่แต่ก็ไม่ถูกทุกเรื่องบางเรื่องก็ไม่จริงเพราะว่าในอภิญญามันมีทั้งหมด6ข้อใช่ไหมครับส่วนอภิญญาใหญ่จะเป็นอาสวะขยะยาจะเป็นอันนั้นมันเป็นตัดอาสวะครับมันเป็นความรู้ของพระอริยเจ้าเท่านั้นตัวนั้นน่ะส่วนอภิญญาอื่นแม้แต่พระเทวทัตท่านก็มีเห็นไหมฤทธิ์เดชเหล่านั้นผู้ที่ฝึกสมถะมีมันเป็นกำลังของจิตเท่านั้นเองนะพวกนี้สั่งฝนหยุดสั่งฝนตกได้บ้างไม่ทั้งหมดนะไม่ทั้งหมดฝึกจนมีอำนาจมากนี่สามารถสั่งฝนนะที่มันกำลังตกอยู่ให้มันหยุดได้เนี่ยแล้วก็ให้มันตกได้แต่ไม่สามารถที่จะบังคับให้ฝนมันตกได้เลยไม่ใช่คือมันใช้กำลังจิตนี่ไปบังคับธรรมชาตินะมันเป็นไปได้มันทำได้มันเป็นเพียงแค่กำลังของจิตชั่วขณะหนึ่งไม่ใช่ธรรมะนะต้องแยกระหว่างธรรมะนะกับกำลังของจิตกับเรื่องของจิตนี้ต่างกันธรรมะมันว่าด้วยเรื่องของทุกข์เรื่องของวิธีดับทุกข์วิธีเป็นอยู่ที่ไม่มีทุกข์นะแต่นี่มันเป็นเรื่องสมาธิเรื่องกำลังของจิตเรื่องพลังงานนะต้องแยก คนส่วนใหญ่หลงไม่ได้ตัวครูบาเองก็หลงเหมือนกันเราก็หลงสำคัญว่ามันเลิศมันเจ๋งเราคิดดูว่าเดินผ่านพระรู้เลยว่าพระองค์นี้ต้องอาบัติอะไรพอมันหลงมันก็ตำหนิพระครูบาเข้าเว็บไหนเหรอแล้วก็ว่าอย่างนี้อันนี้จริงครับรวมทั้งตัวผมเองครับคนส่วนใหญ่ติดอยู่ในฤทธิ์หรือในอภิญญากำลังของฌานเนี่ยครับแล้วจะมีทางออกยังไงครับครูบาถ้ามันรู้ว่ามันหลงมันก็ไม่เอาครับมันต้องมีครูบาอาจารย์คอยขนาบตัวครูบาเองรู้สึกตัวเพราะว่ามีครูบาอาจารย์คอยขนาบท่านก็ด่าเอาเลยนะเห็นแต่คนอื่นท่านก็ว่า
เนี่ยเพราะมึงแต่คนอื่นอยู่นั่นละเห็นเจ้าของไปเหมือนว่าเนี่ยด้วยเราใจเรามันปรารถนาความพ้นทุกข์อยู่แล้วนะเราก็เลยมาทวนรู้สิ่งที่เรารู้นี่ไม่เกิดประโยชน์เลยมีแต่โทษนะพอรู้อย่างนี้เราก็สำคัญตนว่าตัวเองนี่เก่งนะมีแต่ความสำคัญตนไม่ได้เกิดประโยชน์กับตนเองเลยกับมีแต่โทษกับตนเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติถึงจุดนี้แล้วสิ่งที่สำคัญคือครูบาอาจารย์ที่แนะนำถูกไหมครับครูบาไม่งั้นก็จะยึดแล้วติดไปตลอดใช่ไหมคนก็เมาความรู้เห็นไหมหลงความรู้นะก็เอาความรู้ไปทิ่มแทงกันบางคนก็เมาฤทธิ์เมากำลังจิตก็เอากำลังจิตนี้ไปทิ่มแทงกันอย่างตัวครูบานี่เอาพวกนี้ไปทิ่มแทงเชื่อไหมว่าพระเกลียดครูบาเลยนะไม่อยากเข้าใกล้เลยนะเพราะหนึ่งด้วยเขากลัวเรานะเขากลัวเราสองเขาไม่คบกับเราเลยเขาเกลียดเราเพราะเราไม่รู้ว่าเขาบวชมาทำไมแต่ละคนน่ะบางคนก็บวชแก้บนเฉยๆนี่แต่เราก็ไปว่าเขาครูบาเข้าเว็บไหนเหรอรู้เลยนะว่าเขาเข้าเว็บไหนอ่ะดูหนังโป๊อย่างเงี้ยแต่มันก็สงสัยอยู่ว่าไอ้สิ่งที่เรารู้น่ะจริงไหมนะไม่ใช่ว่ารู้จนแบบชัดเจนนะประจักษ์แจ้งไม่ใช่นะรู้แต่ไม่พ้นความสงสัยแต่พอพูดออกไปปุ๊บมันมีเหตุการณ์คือเขาเข้าจริงๆนะมันก็เริ่มสำคัญตัวเองว่าเก่งขึ้นแต่บางทีมันก็มั่วนะก่อนนี้ใครจะมาก็รู้ฝึกสมถะใหม่ๆนี่โอ้ยนะรู้สึกว่าคนนี้จะมานี่มาจริงๆนะแสดงว่าในสิ่งเนี้ยมันไม่100%ใช่ไหมครับครูบาบางทีมันมีถูกบ้างผิดบ้างถูกไหมครับจริงๆคนที่ไม่ได้ฝึกก็มีของเหล่านี้อยู่นะคนที่ไม่ได้รู้จักธรรมะอะไรก็มีครูบาจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างเช่นเรากำลังนึกถึงคนเนี้ยอยู่ดีนึกถึงคนนี้แล้วเขาก็โผล่มานะจะเอาตัวอย่างให้ชัดคือว่าเรานั่งสนทนากับเพื่อนอยู่แล้วก็พูดถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เราไม่เคยพูดถึงเลยพูดถึงปุ๊บมันมาปั๊บนะไม่นานหรอกมันมาเลยปั๊บอุ้ยตายยากเห็นไหมเราคิดว่าบังเอิญเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะอะไรจึงไปรู้อย่างนั้นมันไม่รู้มันก็เลยคิดว่าบังเอิญความเป็นจริงจิตเนี่ยมันไปรู้นะมันสัมผัสได้แล้วว่าจะมีสิ่งนั้นมานะมันจึงแสดงออกมาด้วยคำพูดนะด้วยการสนทนากันนะแต่เราไม่มีทางเข้าใจจิตได้หรอกนะเราก็เรียกว่าบังเอิญเนี่ยคือยกตัวอย่างของผู้ที่ไม่ได้ภาวนาเลยแต่มีสิ่งเหล่านี้อยู่เพราะทุกคนมีสิ่งเหล่านี้นะฟังไว้ให้ดีแต่ใครจะปลุกพลังงานตัวนี้ให้ตื่นเท่านั้นเองส่วนนักภาวนานี่เขาฝึกจนชำนาญตัวนี้เขาใช้จิตจนชำนาญเขามีกำลังจิตจนชำนาญพวกนี้จะใช้จิตได้ใช้อำนาจของจิตได้นะจึงสามารถรู้ได้หมดนะเพ่งลงไปตัวไหนเห็นหมดงั้นแสดงว่าจะต้องอยู่ที่ลมแล้วก็ถ้ามันผุดขึ้นมาหรือมันขึ้นมาก็แค่รู้เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันถูกไหมครับถ้าจะพูดถึงการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์มันต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้ครูบาไม่ได้พูดถึงวิธีปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์แต่นี่มันเป็นกำลังของจิตต้องแยกระหว่างธรรมะนะธรรมะที่เป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์กับไอ้ของเล่นนี่เป็นของหยาบนะของเล่นๆของหยาบๆของนักภาวนาส่วนใหญ่นักภาวนาส่วนใหญ่จะเริ่มใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้เยอะมีเยอะมากจะเริ่มเห็นนั่นเห็นนี่ไปเรื่อยหูจะเริ่มได้ยินเสียงทั้งที่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะนั่งอยู่เงียบๆเนี่ยจะเริ่มมีคนคุยกันให้ฟังแล้วเป็นเสียงสวดมนต์มั่งเสียงคนคุยกันมั่งจมูกจะดีเป็นพิเศษพวกเนี้ยจะเริ่มได้กลิ่นประหลาดนะจะเริ่มได้กลิ่นที่แบบมันเป็นกลิ่นที่มันประหลาดนะหูนี่โดยเฉพาะหูนี่นะอยู่ดีก็เหมือนเสียงสวดมนต์เนี่ยนะแต่ไม่รู้สวดบทอะไรแล้วพอเอียงหูฟังปุ๊บหายพอตั้งใจฟังปุ๊บหายพอเดินหาจนได้เดินหาว่าเสียงอะไรมาจากทิศไหนวัดไหนมันสวดมนต์อยู่นั่นน่ะนะใหม่ๆนี่เป็นอย่างนี้หมดนะบางทีก็มีคนมาคุยกันมานั่งคุยกันให้เราฟังเอ้ยใครมาคุยกันทั้งที่ไม่มีใครเลยอยู่ในป่าในเขานะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นคำถามครับครูบาผมเคยได้ยินเสียงไปนั่งอยู่ในป่าช้าเนี่ยครับได้ยินเสียงคนคุยกันแต่จับใจความไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้สนใจเราก็นั่งต่อไปครับแต่ได้ยินเสียงคนเหมือนคุยกันนะครับครูบาแต่แถวนั้นไม่มีคนเลยนะอันนั้นมัน
เป็นอะไรครับ สิ่งที่ผ คื ม อเสียงนั่นแหละนะแต่เราพยายามหาว่าต้นเหตุต้นตอแห่งเสียงนั้นมาจากไหนนะหนึ่งแหละดูแล้วไม่มีคนอยู่บริเวณนั้นเลย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนมานั่งคุยอยู่ในบริเวณนี้นะเพราะหาทิศทางของเสียงไม่เจอไอ้พวกนี้จะหาทิศทางของเสียงไม่เจอนะไม่ใช่ว่าเสียงมาจากทิศนั้นเสียงมาจากที่นี่ไม่มีนะไม่รู้เลยว่าเสียงมาจากที่ไหนแต่มันได้ยินอยู่หาทิศทางของเสียงไม่เจอนะเป็นเรื่องประหลาดพอเราไม่เข้าใจว่าเสียงนั้นเกิดมาจากอะไรเราก็จะตีเป็นเรื่องอภินิหารเรื่องลึกลับเรื่องผีเรื่องเทวดาไปนะเขาเรียกว่าปรุงแต่งไปหรือเรียกว่าสังขารนะคิดปรุงไปเรื่อยแต่งไปเรื่อยพยายามหาต้นสายปลายเหตุมันแต่ความเป็นจริงมันคือเสียงที่เกิดจากจิตภายในไม่ใช่เสียงข้างนอกนี่คือความจริงนะมันเกิดจากจิตภายในที่มันแสดงขึ้นมาแต่เราไม่เข้าใจมันตอนนั้นนะแต่มันก็สนุกดีนะสิ่งที่ทำให้ครูบาภาวนาอยู่ได้กับของพวกนี้แหละมันไม่เฉาเขาเรียกว่าภาวนาแล้วไม่เฉาลองภาวนาแล้วไม่เจอสิ่งเหล่านี้ดิไม่อยากภาวนาหรอกนะคนส่วนใหญ่ไม่อยากภาวนาเพราะไม่รู้ไม่ได้อะไรเลยนะแต่จริงๆในความเป็นจริงไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะดีที่สุดนะพวกที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าป่วยอยากเป็นโรค2โรค3เหรอป่วยนะต้องแก้อีกนะมีภาระเนี่ยแบกของน้อยๆก็ดีอยู่แล้วอยากแบกของที่เยอะขึ้นนะเพราะใจที่มันมีความต้องการปรารถนาที่มากนะเข้าใจว่าเป็นของดีครูบาไม่เคยเห็นเป็นของดีเลยเป็นของหลงเลยซ้ำไปนะแต่ตอนนั้นมันก็เพลิดเพลินมันก็พอใจนั่งสมาธิอยู่เนี่ยทำไมถึงชอบนั่งสมาธิรู้ไหมเพราะมันไม่ได้ไปเที่ยวมันไปเที่ยวในสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยไปไปเที่ยวเมืองนั้นไปเที่ยวเมืองนี้สารพัดแล้วแต่มันจะพาไปนะไปมาหมดนะจริงจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงก็ไม่รู้แต่มันเห็นจริงขอแค่ได้เห็นแค่นั้นมันก็มีความพอใจแล้วจิตนะมันเห็นสิ่งใดมันก็ได้อารมณ์จากสิ่งนั้นนะเมื่อมาสร้างมโนภาพภายในขึ้นเห็นว่าเราไปกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยผู้รับผลก็คือจิตเกิดความปิติเกิดความสุขอิ่มเอมใจขึ้นเกิดกำลังใจขึ้นทั้งที่ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เห็นนั้นมีอยู่ในสถานที่จริงมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ผลที่มันได้คือกำลังใจไปเที่ยวเมืองนั้นไปเที่ยวเมืองนี้โอ้สารพัดนะวันๆนี่อยากไปแต่อย่างนั้นอยากทำสมาธิอย่างเดียวเลยเนี่ยเหมือนคนติดหนังเข้าใจไหมคนติดหนังติดละครรีบทำงานเสร็จปุ๊บเข้าดูหนังอย่างเดียวเลยนั่งดูลมไปพอจิตสงบลงไปเพียงเล็กน้อยแค่นั้นไปแล้วฟึ๊บล่องเดิมตอนนั้นครูบาติดอยู่กับอย่างเงี้ยนานไหมครับกว่าจะแบบออกมาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับครูบาเราทำได้ตั้งแต่เป็นโยมนู่นตั้งแต่ยังไม่บวชของพวกนี้พอจิตพอฝึกครูบาฝึกแต่สมถะตัวครูบานะเพราะครูบาไม่รู้จักอานาปานสติหรอกนะแล้วก็ไม่รู้ฝึกไปทำไมด้วยมุ่งเอาอย่างเดียวคือความสงบเท่านั้นนะมุ่งรู้อย่างเดียวคือจะทำยังไงก็ได้ให้จิตนี้เข้าถึงความสงบนะรู้ว่าจิตจะเข้าถึงความสงบอย่างนั้นได้ต้องข้ามเวทนาเท่านั้นนะความรู้สึกของกายนี่ต้องไม่ปรากฏก็มุ่งไปสู่จุดนั้นจุดเดียวเลยนะไอ้บอยงี้ไม่เอามานั่งหรอกนะบอยงี้ไม่เอามานั่งต้องนั่งพื้นที่มันแข็งเพื่อให้เวทนานั้นมันลุมเข้ามานะแต่ครูบามีความอดทนเป็นเลิศนะพอเราอดทนปุ๊บเราเพ่งลงไปในเวทนานั้นนะเพ่งจนไม่มีเวทนาเข้าใจไหมเพ่งลงไปในเวทนาจนไม่มีเวทนาเลยนะตอนนั้นไม่รู้หรอกอานาปานสติคืออะไรไม่รู้หรอกว่าเกาะลมคืออะไรไม่เอาทิ้งลมไปเลยพอมีแสงครูบาก็จับแสงเราเพ่งลงไปในแสงแล้วแต่เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก่อนเวทนาปรากฏก่อนเราก็จะเพ่งลงไปในเวทนาเพ่งจนเวทนานั้นดับไปความรู้สึกของกายไม่ปรากฏเลยนะทีนี้ก็จะเริ่มมีแสงสว่างมีอะไรนู่นไปอยู่ในโลกของจิตมายาของจิตทีนี้นะประหนึ่งเราหลับ
นั่งหลับ คือความรู้สึกตัวไม่มีแล้ว ร้อนหนาวไม่มีความเจ็บปวดของกายมีเป็นอิสระ รู้สึกว่านั่นคือความเป็นอิสระ ไม่มีหิวไม่มีง่วงไม่มีอะไรไม่รู้สึกเลยว่ามีร่างกายอยู่ อาการนี้เรียกว่าอาการดับได้ไหมครับครูบาดับเข้าไปในฌานนี้ครับที่เขาเรียกกันว่าข้ามเวทนานั่นแหละแต่มันเป็นเวทนาของกายนะแต่มันเพลิดเพลินในเวทนาของจิต เวทนาของใจมันข้ามไม่ได้ มันมีความสุขความเพลิดเพลินความอิ่มเอิบความสนุกสนานอยู่ในนั้นเวทนาของจิตมันไม่เคยข้ามเลยมันไปหลงอยู่ในเวทนาของจิตแต่เวทนาของกายเนี่ยความเจ็บปวดของกายนี่ข้ามได้นะข้ามได้หมดนะทำวันไหนถ้าข้ามเวทนาของกายได้วันนั้นน่ะไม่ต้องนอนเลยมันเหมือนได้นอนแล้วนะไม่ต้องนอนไม่หิวด้วยนะนู่นบางทีก็นั่งเพ่งแสงครูบาทำมาหมดนั่นแหละกรรมฐานที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาทำหมดเพ่งเทียนเพ่งไฟเพ่งแสงสว่างเพ่งใบไม้เพ่งความว่างเพ่งอากาศเพ่งไปหมดทุกอย่างนั่งเพ่งกายตัวเองจนใสก็มีทำมาหมดนั่นนะไม่ว่าจะเป็นวิชาเขาเรียกอะไรนะธรรมกายก็ทำหมดนะแต่ยึดหลักคำบริกรรมพุทโธเป็นหลักพอช่วงมาทำหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยเป็นหลักทีนี้ไม่ค่อยเข้าไปตรงนั้นเพราะอะไรเพราะสติมันมากเกินไปจะเรียกว่ามากเกินไปก็ไม่ถูกสติมันเด่นมันก็เลยเข้าสมาธิอย่างนั้นไม่ได้เมื่อสติมันขาดปุ๊บมันถึงจะเข้าไปสมาธิตรงนั้นถ้ามีสติอยู่นี่มันเข้าไม่ได้มันจะเด่นมันจะรู้สึกตัวอยู่เสมอสติเนี่ยมันจะจับจ้องอยู่ในลมหายใจพร้อมกับคำบริกรรมจนกว่ามันจะทิ้งคำบริกรรมจนกว่ามันจะทิ้งลมหายใจแต่ทีนี้สติไม่ขาดนี่มันแปลกตรงนี้นะลมหายใจขาดคำบริกรรมขาดไม่ปรากฏแต่ความรู้เด่นร่างกายไม่มีเนี่ยความรู้สึกของกายไม่มีแต่ความรู้เด่นนั่นหมายถึงว่ามีสติกำหนดรู้อยู่ว่าความรู้นั่นเด่นอยู่สติไม่เคยขาดสมาธิขั้นนี้เป็นสมาธิที่ละเอียดมากมีแต่ความเด่นปรากฏอยู่เป็นอิสระชั่วขณะในสภาวะนั้นนะไม่ได้ขาดสติเลยตัวนี้สติตัวนี้เด่นแล้วก็ต่อเนื่องอยู่ตลอดใช่ไหมครับครูบาไม่มีไปซ้ายไม่มีไปขวาไม่มีสูงไม่มีตื้นไม่มีหนาไม่สามารถอธิบายได้เลยนะพูดได้คำเดียวว่าความเด่นปรากฏเท่านั้นเองมีสภาวะเด่นปรากฏอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่มืดแล้วก็ไม่สว่างก็ไม่เทาๆด้วยเอาจินตนาการไปพูดถึงไม่ได้เพราะสัญญาตัวนี้ไม่มีฟังให้ดีนะไม่สามารถจะจินตนาการได้ในสิ่งที่ครูบากำลังพูดนี้แต่สัมผัสได้ด้วยนะผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้เท่านั้นแค่พูดว่ามืดก็ไม่ใช่สว่างก็ไม่ใช่นี่ก็งงตาแตกแล้วแล้วจะอยู่ยังไงวะถ้าไม่มืดก็ต้องสว่างถ้าไม่สว่างก็ต้องมืดแต่พอพูดอย่างนี้มันพูดไม่ได้เพราะมันอยู่เหนือสัญญาเหนือสมมุติแต่มันมีความรู้เด่นอยู่รู้เป็นปัจจตังเฉพาะตนจิตที่เข้าถึงความสงบเป็นอิสระชั่วขณะหนึ่งอัศจรรย์ที่สุดเลยนะพอออกมาปุ๊บนี่กิเลสนี่เต็มหัวอกเหมือนกันเต็มหัวอกยังไงอำนาจแห่งตัณหาเข้าครอบงำจิตเมื่อจิตถอนมาจากตรงนั้นครอบงำปุ๊บเกิดความอยากที่จะได้รสชาติความสงบนั้นอีกนานมันจะอยากได้ความสงบนั้นอีกแล้วทีนี้การกระทำต่อไปมันจะมุ่งเอาแต่ตัวนั้นปฏิบัติยังไงก็ได้จะเอาความสงบตัวนี้เพียงอย่างเดียวเลยทีนี้นะส่วนใหญ่คนที่เข้าถึงความสงบได้เพียงเล็กน้อยไม่เข้าไม่ได้อีกหรอกครั้งเดียวนะตัณหานี่ปิดเลยกั้นเลยกึ๊บเหลือแต่ความคาดคะเนพอนั่งไปเริ่มคาดคะเนแล้วใกล้แล้วลักษณะอย่างนี้แหละใกล้แล้วเนี่ยไอ้ตัวคาดคะเนออกจากเหตุไปอยู่อนาคตแล้วไปอยู่อดีตแล้วครูบาเคยติดอยู่ในความสงบตรงนั้นนานไหมครับที่ติดเคยติดอยู่ไหมครับหรือว่าออกคำว่าติดไม่ใช่ว่าจิตนั้นมีความสงบอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ฟังให้ดีนะไม่มีจิตดวงใดเข้าถึงความสงบได้ตลอดเวลาคำว่าติดคือมีความปรารถนาอยากได้รสชาติของความสงบนั้นอีก
ประหนึ่งคนติดรสชาติของอาหารและโหยหาอาหารนั้นอีกอยากกินอาหารอันนั้นอีกเพราะมันอร่อยนี่เรียกว่าติดความสงบติดความสุขโหยหาปรารถนาความสุขนั้นอีกไม่มีจิตดวงใดไม่มีใครที่จะแช่อยู่ในความสงบได้ตลอดเวลาไอ้พวกที่บอกติดความสงบอยู่ในความสงบตลอดเวลาเนี่ยขี้โม้ไม่มีเป็นไปไม่ได้ไม่มีทาง impossible คำหลวงตาบอก impossible เป็นไปไม่ได้ ผมเคยปฏิบัติแล้วมันติดอยู่ในอารมณ์ที่มันว่างแล้วไม่มีตัวตนอยู่เงี้ยครับแล้วเวลาออกมาก็เป็นปกติใช่ไหมครูบาแล้วเราก็จะชอบเข้าไปนั่งเงี้ยอันนี้ถือว่าติดอยู่ในสภาวะนั้นไหมครับแต่ผมเคยอยู่อย่างนั้นมาประมาณเกือบ2 ปีที่คาอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ไปไหนเลยมันเป็นสัญญาเราติดอยู่ในสัญญานั้นแล้วหมายเอาสัญญานั้นมาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตแล้วก็สร้างพยายามระลึกความรู้สึกที่เคยได้นั้นเอามาเลี้ยงจิตหลอกจิตกล่อมจิตว่าเรานั้นว่างแต่มันไม่ได้ว่างด้วยสภาวะนั้นอย่างแท้จริงแต่มันเอารสชาตินั้นมันหลอกตัวเองมากล่อมตัวเองมาพยายามกล่อมว่านี่เราว่างอยู่อย่างลักษณะนี้นะเหมือนเรานึกถึงความสุขแล้วจิตจะได้มีความสุขมันเอาตัวนี้แหละสัญญาตัวนี้มากล่อมมันหลอกไว้นะพอมีอะไรปุ๊บมันจะหลบเข้าตรงนั้นเลยปั๊บหลบเข้าตัวนี้ปั๊บแต่มันไม่ได้เข้าเหมือนตอนแรกนะมันเข้าจริงแล้วมันเกิดสัญญาตัวนี้ไว้แล้วมันก็ยึดในสัญญานี้เอาสัญญานี้มาหลอกมากล่อมตัวเองอยู่ตลอดเวลานะเขาเรียกว่าเป็นอยู่ด้วยสัญญาไม่ได้เป็นอยู่ด้วยสภาวะแห่งความสงบอย่างแท้จริงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นวางคำถามสุดท้ายนะครับจากคุณเอก KS ครับถามว่าพระสูบบุหรี่เคี้ยวหมากปลากระโถนบรรลุธรรมได้ไหมครับพระที่ท่านสูบบุหรี่ท่านเคี้ยวหมากท่านปลากระโถนนะพูดมานี่รู้ละหมายถึงใคร นะอย่าถามอย่างนั้นเลยนะมันไม่ใช่ผู้ฉลาดในการถามนะเพราะคำถามนั้นมันแสดงออกถึงภูมิปัญญาของผู้ถามว่าถามไปเพื่อสิ่งใดนะครูบาตอบว่าท่านบรรลุได้จะเชื่อครูบาไหมล่ะเขาเรียกว่าคำถามที่ไม่มีคำตอบแต่ถามกวนตีนไปงั้นแหละนะเป็นคำถามที่ไม่ได้คำตอบหากเราบอกว่าบรรลุได้จะเชื่อครูบาไหมแล้วหากครูบาบอกว่าบรรลุไม่ได้จะเชื่อครูบาไหมมันไม่มีทางได้คำตอบหรอกนะมันก็จะเที่ยวถามไปเรื่อยถามคำถามนี้ไปเรื่อยกับพระองค์ไหนถามไปเรื่อยนะเป็นคำถามที่ไม่ได้เกิดประโยชน์นะแต่ครูบาเห็นว่าพระที่ท่านเคี้ยวหมากท่านดูดบุหรี่ท่านก็ไม่ได้ไปตำหนิใครนะท่านก็ไม่ได้ไปเพ่งโทษใครนะธรรมดานะคนมันเข้าใจว่าของนั้นไม่ดีก็จะตีรวบไปหมดว่าคนดูดบุหรี่ไม่ดีมันจะเข้าใจไปอย่างนั้นนั่นคือคนที่ยังเข้าไม่ถึงจะเข้าใจเพียงแค่ผิวเผินในยุคก่อนคนเคี้ยวหมากดีนะไม่ผิดนะสมัยตายายเราสมัยก่อนยุคร.5ผู้หญิงผู้ชายล้วนเคี้ยวหมากล้วนสักลายเท่านั้นนะใครไม่มีลายนี่นะไม่ได้เมียหรอก ผู้ชายนะผู้หญิงน่ะถ้าฟันไม่ดำนี่น่ารังเกียจผู้หญิงนะถ้าฟันไม่ดำนี่เป็นคนน่ารังเกียจเลยแต่พอมาถึงยุคนี้เราถือวัฒนธรรมใหม่นะความเข้าใจเราเปลี่ยนใหม่แล้วก็หมายเอาว่าคนเคี้ยวหมากคนสูบบุหรี่ไม่ดีนะก็สร้างสัญญาขึ้นมาว่านะเป็นโรคนั้นโรคนี้เบียดเบียนนั้นแบบนี้ก็จริงนะถูกต้องแต่มันเป็นแค่
ความเชื่อของกลุ่มหนึ่งเท่านั้น เห็นไหมว่ามันเปลี่ยนความเชื่อมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย มันไม่ใช่ความดีที่แท้จริง แล้วก็ไม่ใช่ความไม่ดีที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นแยกให้มันออกนะคนที่ไม่เบียดเบียนโดยกายวาจาใจ คนที่ไม่คอยเพ่งโทษคนอื่น ไม่ยกตนข่มท่านนะไม่จาบจ้วงเจตนาที่ไม่ดีนะคนเหล่านี้จะเรียกว่าคนไม่ดีไม่ได้หรอกนะเพราะเขาไม่ทำสิ่งเหล่านั้นต่อให้ท่านสูบบุหรี่อยู่นะครูบาก็ว่าท่านดีกว่าพวกที่ไปตำหนิท่านนะจะไปหาพระอรหันต์ข้างนอกไม่มีทางได้คำตอบหรอกนะไม่มีทางนี่ให้ปัญญานะไม่ได้ด่านะเข้าใจไหมเนี่ยให้ปัญญาไม่งั้นนี่คำถามนี้เขาเรียกว่าคำถามกวนตีน เอาก็ไม่ได้ด่าก็เป็นคำถามกวนนี่ไงเอาภาษาวัยรุ่นนะถูกไหมภาษาที่มันถูกกับยุคสมัยนี้มันไม่ใช่ภาษาหยาบนะรู้สึกว่ามันหยาบอยู่เหรอนะไม่เป็นภาษาที่ถูกอะในเมื่อคุยกับคนประเภทนี้มันก็ต้องคุยด้วยภาษาอย่างนี้นะถ้าคุยกับคนประเภทที่อีกประเภทหนึ่งครูบาก็จะพูดอีกประเภทหนึ่งนะคุยกับขี้เหล้าครูบาก็จะคุยแบบขี้เหล้าเหมือนกันนะเข้าใจไหมเนาะก็ขอให้เกิดปัญญานะเอาวันนี้ก็สมควรแล้วพอ